จบแล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวิธีการก็คือเข้าไปที่ช่อง The Inner Studio กดติดตามสีแดงกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพียงเท่านี้ก็สามารถรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครได้แล้วค่ะบ๊ายบายแต่หน่อยสิขอดมเบิ่งควันเห็นแต่หน่อยสิขอดมเบิ่งควันเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสำอายเอาได้พอละนางเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถ